ณยอดเขาอันห่างไกลกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของประเทศจีนที่ซึ่งการเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งมีความลับอันน่าทึ่งซ่อนอยู่ภายในผนังถ้ำโบราณซึ่งมีอายุยาวนานกว่า 150,000 ปีสิ่งนั้นคือท่อโลหะสีสนิมแดงจำนวนมากที่ถูกฝังลึกราวกับเป็นส่วนหนึ่งของชั้นหินมาตั้งแต่ยุคบรรพกาลโครงสร้างอันซับซ้อนและแปลกตานี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมันคือผลงานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์หรือแท้จริงแล้วมันคือร่องรอยของอารยธรรมทรงภูมิปัญญาจากที่อื่นซึ่งเคยเดินทางมาเยือนโลกของเราในอดีตอันไกลโพ้นในคลิปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปสำรวจเรื่องราวของท่อไปกงปริศนาที่ท้าทายขอบเขตความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีมานานหลายทศวรรษเรื่องราวของมันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าแม้ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไกลเพียงใดโลกใบนี้ยังคงมีความลับอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยQuality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี 1996 ท่ามกลางภูมิประเทศอันแห้งแล้งและโดดเดี่ยวของมณฑลชิงไห่เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งได้ออกสำรวจพื้นที่ใกล้กับภูเขาไปกงซึ่งในตอนแรกดูเป็นเพียงเนินเขาธรรมดาแต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบในถ้ำ3 แห่งบนยอดเขานั้นได้เปลี่ยนการเดินทางครั้งนั้นให้กลายเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญพวกเขาได้พบกับโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายกับท่อโลหะจำนวนหลาย10 ชิ้นซึ่งฝังลึกอยู่ในผนังหินและมีการจัดเรียงตัวในรูปแบบที่ซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญสิ่งที่ควรจะเป็นเพียงการเดินทางท่องเที่ยวธรรมดาได้แปรเปลี่ยนเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาทางวิทยาศาสตร์ที่ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกการค้นพบครั้งนี้ได้จุดประกายการถกเถียงในแวดวงวิชาการทันทีว่าโครงสร้างโลหะเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือแท้จริงแล้วคือหลักฐานเชิงประจักษ์ของเทคโนโลยีโบราณที่ยังไม่เคยถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติท่อโลหะที่พบณยอดเขาไปกงซึ่งตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตรมีลักษณะที่น่าทึ่งคล้ายกับระบบท่อประปาโบราณที่ผุพังไปตามกาลเวลาท่อเหล่านี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่แตกต่างกันไปตั้งแต่10ไปจนถึง40เซนติเมตรและมีความยาวหลายเมตรท่อบางส่วนปรากฏให้เห็นบนเพดานถ้ำขณะที่บางส่วนดูเหมือนจะเชื่อมต่ออย่างเป็นระบบไปยังทะเลสาบน้ำเค็มทัวสู้หูที่อยู่ห่างออกไปราว80เมตรประเด็นที่สร้างความชงนให้กับนักวิทยาศาสตร์มากที่สุดก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าโครงสร้างเหล่านี้ถูกฝังอยู่ในชั้นหินทรายที่มีอายุประมาณ 150,000 ปีซึ่งเป็นยุคที่เก่าแก่เกินกว่าที่มนุษย์จะรู้จักเทคโนโลยีการหลอมโลหะที่ซับซ้อนเช่นนี้ประกอบกับสภาพแวดล้อมโดยรอบที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งและมีเพียงกลุ่มคนเร่ร่อนอาศัยอยู่เบาบางยิ่งทำให้ความเป็นไปได้ที่มนุษย์โบราณในพื้นที่แถบนั้นจะเป็นผู้สร้างแทบไม่มีเลยจากการลงพื้นที่สำรวจอย่างละเอียดโดยนักวิจัยจากสถาบันธรณีวิทยาจีนพบว่าท่อทั้งหมดมีสีน้ำตาลแดงซึ่งกลมกลืนกับสีของหินแร่เหล็กที่อยู่โดยรอบนอกจากนี้ยังพบเศษสนิมและหินรูปทรงแปลกตากระจายอยู่ทั่วบริเวณราวกับเป็นชิ้นส่วนของระบบที่ใหญ่กว่าซึ่งพังทลายลงไปตามกาลเวลาในปี 2002 ทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนได้จัดตั้งคณะสำรวจเพื่อเดินทางไปยังภูเขาไปกงและทำการวิเคราะห์ปริศนานี้อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกพวกเขาพบว่าพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าท้องถิ่นที่กล่าวขานถึงความแปลกประหลาดของมันโดยมีโครงสร้างเนินดินสูงราว 50-60 เมตรที่ชาวบ้านบางคนเชื่อว่ามีรูปทรงคล้ายพีระมิดแถมยังมีทะเลสาบคู่รักซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดและน้ำเค็มที่ตั้งอยู่คู่กันอย่างน่าประหลาดภายในถ้ำกลางซึ่งเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนักวิจัยได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างสเปกโทรสโคปีและเครื่องสแกน3มิติเข้ามาเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของท่อ
ผลการวิเคราะห์พบว่ามันประกอบไปด้วยเหล็กออกไซด์ประมาณ 30% ซิลิคอนไดออกไซด์ในปริมาณสูงแคลเซียมออกไซด์และที่น่าสนใจคือมีองค์ประกอบที่ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนอีกประมาณ 8%หลิวเซ่าหลินหนึ่งในนักวิจัยของทีมได้อธิบายว่าปริมาณซิลิคอนไดออกไซด์และแคลเซียมออกไซด์ที่สูงนั้นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจแต่เป็นผลมาจากปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างเหล็กกับหินทรายที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลายาวนานการค้นพบนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าไม่ว่าท่อเหล่านี้จะเป็นอะไรก็ตามพวกมันมีอายุเก่าแก่มากอย่างแน่นอนแม้จะมีทฤษฎีที่จินตนาการไปไกลถึงการเป็นร่องรอยของอารยธรรมนอกโลกแต่วงการวิทยาศาสตร์ได้เสนอคำอธิบายที่มีหลักฐานทางธรณีวิทยารองรับและเป็นไปได้มากกว่าโดยทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือการเปรียบเทียบโครงสร้างเหล่านี้กับท่อที่พบในภาคใต้ของรัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นรากต้นไม้ที่กลายเป็นฟอสซิลตามทฤษฎีนี้กระบวนการเกิดขึ้นโดยรากแก้วของต้นไม้ที่เคยเจริญเติบโตในพื้นที่ซึ่งอดีตเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำได้ดูดซับแร่เหล็กจากดินเข้าไปสะสมและเมื่อเวลาผ่านไปหลายหมื่นปีรากไม้ได้เน่าเปื่อยสลายไปแต่แร่เหล็กที่สะสมอยู่โดยรอบได้ค่อยๆแข็งตัวขึ้นจนกลายเป็นโครงสร้างท่อกรวงที่มีรูปร่างตามแบบของรากเดิมซึ่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่สามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้สภาวะที่เหมาะสมนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีอื่นที่ถูกนำมาพิจารณาเช่นรอยแยกในหินทรายที่เกิดจากการยกตัวของที่ราบสูงทิเบตอาจถูกตะกอนที่อุดมด้วยธาตุเหล็กไหลเข้ามาทับถมและแข็งตัวในภายหลังอย่างไรก็ตามความสมมาตรที่ดูเป็นระเบียบของท่อหลายๆชิ้นยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางส่วนตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติเพียงอย่างเดียวจริงหรือไม่ปริศนาของท่อไป่กงชวนให้นึกถึงความลึกลับอื่นๆบนโลกที่เคยท้าทายความเข้าใจของมนุษย์มาแล้วตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเส้นนัสกาในประเทศเปรูซึ่งเป็นภาพวาดลายเส้นขนาดมหึมาบนพื้นทะเลทรายที่ค้นพบโดยนักโบราณคดีพอลโคซ็อกในอดีตความยิ่งใหญ่และความแม่นยำของมันทำให้หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณสำหรับผู้มาเยือนจากต่างดาวเพราะลายเส้นเหล่านี้จะมองเห็นเป็นภาพที่สมบูรณ์ได้ทางอากาศเท่านั้นแต่ในปัจจุบันเป็นที่ยอมรับในทางโบราณคดีแล้วว่าเส้นเหล่านี้สร้างขึ้นโดยชาวนัสกาโบราณระหว่าง500ปีก่อนคริสตกาลถึงคริสต์ศักราช500โดยใช้เทคนิคการขูดผิวหินสีแดงชั้นบนออกเพื่อเผยให้เห็นชั้นดินสีอ่อนที่อยู่ด้านล่างโดยมีวัตถุประสงค์ที่หลากหลายทั้งเพื่อใช้เป็นเส้นทางในพิธีกรรมทางศาสนาและบางเส้นยังทำหน้าที่เป็นปฏิทินดาราศาสตร์ที่ชี้ไปยังตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ในช่วงคริสต์มายันเรื่องราวของเส้นนัสกาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบางครั้งความลึกลับที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอาจเป็นเพียงสิ่งที่รอเทคโนโลยีและความรู้ที่ก้าวหน้าพอที่จะเข้ามาไขคำตอบในภายหลังหลังจากพิจารณาหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่การค้นพบครั้งแรกไปจนถึงการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์และทฤษฎีต่างๆที่ถูกนำเสนอทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับและมีน้ำหนักมากที่สุดในปัจจุบันสำหรับปริศนาของท่อไป่กงก็คือรากไม้ที่กลายเป็นฟอสซิลทฤษฎีนี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้นเมื่อมีการวิเคราะห์และพบร่องรอยของอินทรียวัตถุจากพืชภายในวัสดุของท่อซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนว่าต้นกำเนิดของมันมาจากกระบวนการทางชีวภาพและธรณีวิทยาไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็นอย่างไรท่อไป่กงยังคงเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่าโลกของเราเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและบางครั้งความจริงอาจเป็นเพียงสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นในรูปแบบที่เรายังไม่เคยรู้จักหรือเข้าใจอย่างท่องแท้ขณะที่มนุษย์ยังคงพยายามมองหาคำตอบในจักรวาลอันไกลโพ้นบางทีความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอาจยังคงซ่อนอยู่ใต้พื้นดินที่เราเหยียบย่ำและรอคอยให้เราไปค้นพบ